Morning สบายดีพี่น้องทุกคนโอ้หนาวลมพัดหนาวจอยมาหารถข่อยเด้อพี่น้องจ้าคุณว่ามีคนสิมาเบิ่งเขาอยากซื้อมาสั่นลองมาเบิ่งกันเด้อเป็นว่าอยากซื้อกับสิขายเพราะว่ายาละขี้ขันเฮ็ดขี้ขันทับเนาะแล้วก็อันต่อไปสิซื้อกับมาเบิ่งกันเด้อทุกคน35,000ขายถูกติดจักหนาวได้พี่น้องหนาวกินจะทามเลยบ่ต้นใหม่กันไรอันหล่นลงมากะลมพัดนี่ลมแห้งๆวันนี้ประมาณอย่างหน่อยจะเป็นอย่างประมาณ45ดีกรีเนาะความเห็นของผม45ดีกรีก็เป็นว่ามันหนาวกันของ30แห้งหนาวลงไปห้องหนึ่งของ30ดีกรีแห้งหนาวลงไปกันของ70หรือว่า70ขึ้นเมื่อแล้วกันมันอากาศวอร์มอัพหรือว่าขึ้นอุ่นขึ้นมา70 80 90จังซี่นะห้องพอยังสิเด้ออยู่อเมริกาพี่น้องเด้อขอยิ้มมึงน้ำเบอร์ต่ำเท่าใดแห้งหนาวน้ำเบอร์สูงขึ้นว่าร้อนนะโอเค let's get started เนาะบึ้มสุดยอดดีสั่นขนาดลมปฏิคีเป็น3 ปีแล้วพี่น้องจากยังสั่นดีอยู่เนาะจังเลยสบายยับโอเคสั่นน้ำมูกได้สั่นไหมโอ้มันเดินทุกคนเพราะว่าเขาเสียเด็กเขาเบิ่งเครื่องเต็มอยู่ในนี้เขามาเครื่องใส่ของซอยเต็มอยู่พี่น้องจ้าใหญ่เครื่องกันเด้อใหญ่ทุกสิ่งอย่างพอมีคนคิดว่าเบิ่งใช้สื่อกับคล้ายไปเถอะว่าข่อยก็บ่อยากเฮ็ดอีกอย่างละบ่อยากเฮ็ดอย่างอีกละแต่มันเสียดายอยู่เพื่อให้ทุกข่อยสร้างขึ้นมาเกือบ100,000เกือบ$100,000แล้วพี่น้องจ้าแต่ว่าเฮาสิขายออกที่ว่าทิมไปเลยเฮาบ่ใส่เลยเด้บ่ได้เฮ็ดเอาไปเฮ็ดค้าขายก็รวยเด้อพี่น้องเด้อรถคันนี้นะเปิดประตูข้างหลังแจ้งให้มันแจ้งขึ้นมาopen the door okay only thing มันบ่มีไฟเถื่อเพราะว่าเอาจักรไปแปลงเนาะทุกสิ่งอย่างเขาแบบอันนั้นหมู่ออก clean up clear off ไปนะให้คนมาเบิ่งมีแต่โต๊ะตัวนั้นแหละตัวเย็นกันนี่เป็นเลยทุกคนแต่ว่า you cannot show them เพราะว่า because the light you don't have no generator light right now if you have the light then you can show them We're gonna see another time they can come. Okay, I'm gonna let them know because the engineer will fix it right now. Yeah, clean up everything.The floor, the stove, เครื่องครัว kitchen open up เครื่องใส่เครื่อง
เวลายามแดดยามฝนมานี่อยู่เมืองอเมริกาเฮาสิอาบแดดพวกเจ้าว่าค่อยพี่บ้านเลือดแต่เนาะแต่ว่ามันหนาวเลยให้อยู่ได้5 เดือนยามฝน5-6 เดือนเนาะยามหนาว5-6 เดือนคือกันแต่ว่าเวลาฝนมานี่เฮาสิอาบแดดโลดทุกคนไปทะเลตากแดดจับก็ได้กะยามบ่มีไผสนแต่ว่าอย่าลืมด้วยเวลาเฮ็ดโลดมิวสิกดาวผมอัพท็อกทิ้งไว้แล้วว่ายามก่อนเขาจะไปทะเลเนาะไปอาบแดดที่อาบสุดใจเลยเป็นสีดำเลยค่ะคุณผู้ชมสีดำเลยค่ะสีขาวมันบกแข็งแห้งสีขาวมันแผ่วมันบกแข็งแห้งสีบุหรี่คุณสีดำเกี่ยวกับสีดำไปเลยเดี๋ยวมาสำหรับตกฝนตกกันสีดำของทางการหรือว่ามันเป็นบกแข็งแห้งโอ้ my goodness 31 degree 31 degree 31 degree ได้แต่มันหนาวจนมือไฟแข็งเลยทุกคนมือไฟจนว่าเอาเสื้อนี่เขาได้เสื้อนี่เลยมันหนาวเองแต่ว่าจำเป็นมากเพราะว่ามีคนที่มาเบิ่งรถที่เพิ่นมาเบิ่งเพิ่นอยากได้จะซื้อเพิ่นบ่อยากซื้อกับบ่เป็นหยังเพราะว่าคันสิบอกแล้วก็เป็นมุ่นมากมุ่นข่อยที่ว่าเฮ็ดมาด้วยความเพื่อแห้งทุกคนเบิดเกือบเป็นแสนถึงบ่ซนดอกแต่ว่าเพื่อแห้งเขาจะทุ่มใส่เทใส่กับทุกคนแต่ว่าพอได้รถเอารถคันนี้ไปเป็นมักเห็ดขาขายในรวยเลยเด้อโดยเพราะว่าอาหารลาวเขาจะมีการโด่งดังเพราะว่าย้อนหยังให้บ่ฮู้ซื่อๆว่าโอ้อเมริกากินอยู่บ่ปลาแดกกินอยู่บ่น้ำเปล่าเหลืออีกบ่คันข่อยเฮ็ดแต่บ่พี่น้องคันข่อยเฮ็ดเหลืออีกบ่ได้เหลือกินขนาดตำคงนี่ข่อยยังกินคือกันกินแล้วติดใจหมู่คนอเมริกาIt's a hard, not hard, I'm not drinking. Closer at me นะมีหมู่คนอเมริกันเหตุการณ์นำกันทุกคนแต่ตักบางคงขึ้นมาสิมาเม้นน้ำปลาแดกน้ำปลากินแล้วเข้าไปแล้วโอ้ยบ่ได้กินมื้อหนามันได้จมแล้วอยากกินแล้วบัดนี้คันว่าเรื่องตำบางคงน้ำลายเหี่ยแล้วมันก็ ความว่าใครว่าเขาบ่มักตำบางคงปลาแดกน้องอย่างเขามักเด้อพวกเจ้าบ่ฮู้สึกหรอกว่าถ้าเขาเฮ็ดเป็นมักทุกคนเลยมาแล้วโอเคเข้ามาแล้วHello welcome to my church Hi สบายดี see you take a look at go get in there take a look All this is custom made right here. This is just wardrobe stuff that you need up here. see that it's looking good business open they can open the door you know เปิด business See the things. Yeah.